ลิปนี้มาดูที่เทกันต่อนะครับจะไปเอาดินฝั่งนู้นมานะครับด้านนี้ก็เป็นเจ้าฮิตาชิซาซิก210เหมือนกันครับคันใหญ่มากเลยก็อาจจะไม่ค่อยลั่นนะครับรถเดิมล้ำไม่ลงนะครับต้องใช้ไมโครเกาลงนะครับดินเหนียวมากครับเป็นดินแหลกนะครับถ้าโดนน้ำเป็นเหนียวเลยครับเอาไปทำเครื่องปั้นดินเผาสบายเลยนะครับดินแบบนี้ตักทีหนึ่งเต็มอุ้มบุ้งกีเลยนะครับมาอีกแล้วคันหนึ่งอันนี้แท็กเตอร์จอดสบายเลยครับวันนี้เกตเดอร์ไปลงหลุมนะครับต้องตักดินจากหลุมก่อนครับถึงจะเทคันต่อไปได้นะครับได้แล้วส่งสัญญาณอากาศก็ครึ้มๆนะครับจะตกก็ไม่ตกนะครับอุ้ยรถหน้าลอยเลยตรงนี้ก็ติดกับสวนพุทธมณฑลนะครับ
พุทธมณฑลสายสี่เรียบร้อยครับถ้ามีรถ 3-4 คันนี้แมคโครตักไม่ทันนะครับมาเนี่ยนะครับรถหล่อวันนี้อีกพวงหนึ่งครับ2 พวงเลยน่าจะเป็นรถขนส่งนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม